เสร็จไม่นานนะผมว่าเลยใช่เส้นสวยเลยลาดมา เลี้ยวซ้ายจากนั้นจะถึงจุดหมาย ครับทางเข้าทางอุทยานนะครับอุทยานกิ่วลมนะครับคุณมาถึงแล้ว ทางแบบนี้ทางคนเละถึงแล้วนะครับ อุทยานเขื่อนกิ่วลมจุดที่เอาเรือมาลงนะครับ ก็ได้ ลงตรงไหนเนี่ย มาทางนู้นก็ได้อันนี้นะที่เห็นลองรูปเยี่ยมชั้นเนี่ยทางนี้กันหน่อยจำภาพได้เห็นชั้นเลยมันขึ้นกันไม่ไหว โคตรชันเลยนะครับถ้ารถที่ไม่มีโฟก็ ฝนตกก็อย่าลุ้นหน่อยนะครับโคตรชันนะครับ นี่มันเทปูนนิดนึงด้วย สภาพทางลงนะครับ อย่างชันเลยครับ เอกสดเนี่ยเริ่มมันลงนะครับ มีโฟเอาเรือจอดขวางไม่มีโฟอย่าคิดมาพี่มาซ้าย ไม่เดี๋ยวที่หักขวาไว้ให้เราถอยเข้ามา ไม่ใช่มันเป็นหลุม ฮะ หัวด้านข้างมันติด ไหนซ้ายขวา
ไม่ทันแล้วไปเลย พี่ไม่เห็นนะพี่จะให้เราจะเลี้ยวขวาแล้วเดี๋ยวเราถอยหลัง ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับท่าลงเรือนะครับ ทางตรงนี้ชันมากนะครับ น่าจะลงยากอยู่นะครับ สภาพ เดี๋ยวก็จะถอยเรือลงก่อนนะครับ วันนี้มา1 ลำนะครับ แล้วก็มีรุ่นพี่ตามมาอีกคันครับ เดี๋ยวก็ลงเรือลำเดียวกันครับ